สวัสดีครับเชฟวิทยาไกรดำเชฟ A ตำแหน่งซูเชฟห้องอาหารตะเกียงโรงแรมเรเนซองส์ภูเก็ตรีสอร์ทแอนด์สปาจากเด็กช่างที่ทำอาหารไม่เป็นก็ได้เข้ามาที่โรงแรมเชอราตันลากูน่าภูเก็ตเป็นเด็กล้างผักที่อยากมีความรู้ที่อยากจะทำอาหารให้เก่งก็เลยใช้ครูพักรักจำเอาแล้วก็แค่จำสังเกตเขาใส่อะไรบ้างจากประสบการณ์ตรงนั้นก็ประมาณ10 ปีที่เชอราตันได้ไปอยู่ห้องอาหารไทยชาวเลได้เรียนรู้อาหารไทยอินกรีเดียนต่างๆก็เลยทำอาหารกินเองจากประสบการณ์10 ปีตรงนั้นก็เลยอยากหาประสบการณ์ใหม่ๆก็มีโอกาสได้มาอยู่ที่เรเนซองส์ภูเก็ตเข้ามาด้วยตำแหน่งเดมิเชฟที่ตะเกียงก็ได้มีโอกาสขยับขยายตำแหน่งจนตอนนี้ก็6 ปีก็ได้มาเป็นซูเชฟอาหารพิเศษวันนี้ที่จะทำให้กินก็เป็นแกงกะทิช็อตริบก็เป็นเนื้อติดกระดูกเนื้อจะมีความนุ่มและก็ได้กลิ่นกะทิแกงกะทิจะมีความหวานของกะทิเครื่องแกงและก็มีความหอมของเครื่องปรุงต่างๆที่อยู่ในตัวนั้นสำหรับห้องอาหารตะเกียงเป็นซิกเนเจอร์ของโรงแรมเรเนซองส์เสิร์ฟอาหารไทยแบบดั้งเดิมและอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตตอนนี้ได้เปิดโซนใหม่ขึ้นมาเป็นสไตล์โมเดิร์นเหมาะสำหรับครอบครัวหรือกินเลี้ยงสังสรรค์สำหรับห้องอาหารตะเกียงได้เปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่มครับเรียนเชิญทุกคนครับ